ยิปซู่นี้เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระราชทานให้กับคนตาบอดตั้งแต่ปี2495ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยคนไทยไม่ได้เชื่อเลยว่าคนพิการทำงานได้หาคนตาบอดไปเรียนหนังสือก็ยากมากในบางครั้งถือต้องจ้างให้ไปเรียนนะครับแต่พระองค์ท่านก็เมตตาพระราชนิพนธ์เพลงนี้ให้กำลังใจให้กับคนตาบอดให้ยิ้มต่อสู้กับชีวิตนะแล้วเนื้อเพลงนี้ก็ให้กำลังใจกับพวกเรามากก็ถือว่าเป็นเพลงประจำของคนพิการเราทีเดียวเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาของพระองค์ท่านพวกเราก็เลยนิยมก็จะนิยมใช้คำว่ายิ้มสู้แต่ที่นี่เรามีจุดแข็งก็คือเรามีล่ามภาษามือเยอะที่สุดในประเทศไทยเราก็รับทุกประเภทพิการแล้วก็ฝึกให้โดยไม่คำนึงว่าจะจบหนังสือในระดับไหนชั้นไหนและที่นี่เราก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสารกับคนหูหนวกได้ดีทำให้คนหูหนวกคุยกับหูดีได้ผ่านตู้คีออสไอตู้สีฟ้าหรือโทรศัพท์สำหรับคนหูหนวกตรงเคาน์เตอร์ก็อยากทำงานเกี่ยวกับร้านกาแฟเพราะว่าเห็นคิดว่ามันน่าจะสนุกอะค่ะเกี่ยวกับการชงกาแฟเห็นแล้วเหมือนแบบรู้สึกสนุกอะค่ะเพราะว่าเป็นคนหูหนวกก็ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้อะค่ะก็เลยลองมาสมัครดูอะค่ะก็คือก็หาที่อื่นหาพวกสมัครตามบริษัทนะคะเรื่องงานธุรการก็รู้สึกว่ามันยากค่ะเพราะว่าต้องใช้การสื่อสารนะคะปัญหาในการทำงานก็คือเรื่องการสื่อสารนะคะก็จะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอะค่ะให้ดีขึ้นนะคะตอนแรกก็กลัวค่ะเพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์ในการใช้ก็ใช้การเขียนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีหน้าจอช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นนะคะในการเลือกเมนูอะค่ะก็คือเป็นคนหูหนวกตั้งแต่เกิดเลยอะค่ะที่นี่เป็นที่แรกค่ะที่มาทำงานนะคะเมื่อก่อนยากค่ะเรื่องการชงกาแฟค่ะแต่ว่าต้องมีตอนนี้ก็เรียนรู้อะค่ะตอนนี้ก็ไม่ยากแล้วค่ะต่อไปก็อยากจะมีร้านเป็นของตัวเองค่ะอยากเปิดร้านค่ะก็หวังไว้ค่ะว่าจะเปิดร้านเป็นของตัวเองอะค่ะก็คืออยากให้คนหูหนวกกับคนหูดีมีสิทธิเท่ากันนะคะถ้าสมมติคนหูดีลูกค้าเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเขียนสื่อสารได้ค่ะแต่ปัญหาก็คือว่าคนพิการที่มีความสามารถที่จะไปทำงานเนี่ยก็จะติดขัดเรื่องการเดินทางอันนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ความพิการเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งแต่ถ้าเราให้โอกาสเขาได้พัฒนาความสามารถเต็มตามศักยภาพของเขาแล้วเราทำสภาพแวดล้อมจะเป็นอุปสรรคต่อเขาความพิการจะไม่มีปัญหาอะไรมากเลยเพราะฉะนั้นผมอยากให้คนไทยสนับสนุนที่พวกเราลุกขึ้นมาทำศูนย์ฝึกอาชีพให้คนพิการมาเน้นเรื่องลุกขึ้นมาช่วยตัวเองฝ่าลู่ทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจโลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรงตั้งหน้าชื่นเอาไว้ย้อนใจด้วยเพลงใหญ่นึกกลัวไว้เกรง